สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคุกกี้ค่ะสูตรคุกกี้ง่ายๆผสมธัญพืชอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มแรกนำลูกเกดไปแช่ในน้ำร้อนค่ะประมาณ 15-20 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำไปกรองน้ำออกแล้วก็พักให้เสด็จน้ำแล้วก็นำลูกเกดไปสับให้พอหยาบค่ะสับแค่พอหยาบนะคะไม่ต้องละเอียดจากนั้นก็นำไปใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะต่อไปแจ็คจะมาอบเมล็ดฟักทองและอัลมอนด์สติ๊กค่ะสามารถเพิ่มธัญพืชอย่างอื่นได้อีกนะคะอย่างเช่นงาหรือเมล็ดทานตะวันค่ะนำเมล็ดฟักทองและอัลมอนด์สติ๊กไปอบหลังจากอบแล้วเราก็จะนำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปก็จะอบอัลมอนด์แบบเม็ดค่ะนำไปอบแล้วก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นเหมือนกันค่ะคุกกี้สูตรนี้จะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะแบบที่ทานกับเฉาก๊วยเขาจะมีความหยาบจากนำไปร่อนก่อนค่ะจากนั้นก็จะนำน้ำตาลทรายแดงไปตีกับเนยค่ะจะใช้เป็นเนยสดเค็มเป็นเนยที่มีความนิ่มแต่ไม่เหลวและยังมีความเย็นอยู่ค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในเนยเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะถ้าใครใช้เป็นเนยจืดก็ให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะประมาณ 1/4 ช้อนชาตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูประมาณหนึ่งนะคะไม่ต้องฟูมากจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปเราก็จะใส่ไข่ไก่1ฟองค่ะเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่และเนยเข้ากันค่ะไม่ต้องตีนานนะคะแค่ตีให้เขาเข้ากันก็พอค่ะให้เพื่อนๆใส่กลิ่นวานิลาในขั้นตอนการตีไข่ได้เลยนะคะในคลิปนี้จะลืมใส่ค่ะแต่ว่าจะไปใส่ในตอนหลังค่ะตีไข่กับเนยเสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งค่ะจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตามด้วยผงฟูร่อนลงไปในส่วนผสมแล้วก็ใช้ไม้พายสับส่วนผสมให้เข้ากันค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะวันนี้จะใช้ตราว่าวค่ะผสมแป้งและส่วนผสมจนเข้ากันดีจะใส่กลิ่นวานิลาในขั้นตอนนี้เลยค่ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะต่อไปจะใส่เป็นอัลมอนด์บดค่ะตามด้วยอัลมอนด์สติ๊กและลูกเกดค่ะจากนั้นก็ใช้ไม้พายสับส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อสับส่วนผสมจนเข้ากันดีต่อไปก็จะนำไปตักใส่ถาดค่ะจะใช้สกู๊ปไอติมขนาด5 เซนตักใส่ในถาดที่วางกระดาษรองอบโดยไม่ต้องทาไขมันที่ถาดนะคะสูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด12ชิ้นค่ะจากนั้นก็ใช้ช้อนส้อมกดลงไปเบาๆค่ะกดจนครบทุกลูกแล้วจะโรยหน้าด้านบนด้วยเมล็ดฟักทองค่ะที่เราอบไว้นะคะตามด้วยอัลมอนด์แบบเม็ดค่ะสุดท้ายจะโรยด้วยไวท์ช็อกโกแลตค่ะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะเพื่อนๆจะตกแต่งด้วยอะไรก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่าง170องศาเปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้ค่ะจะไม่เปิดพัดลมนะคะใช้เวลาประมาณ 18-20 นาทีโดยวางไว้ชั้นกลางของเตาอบค่ะเมื่อครบเวลาก็นำออกจากเตาพักเขาไว้ให้เซ็ตตัวประมาณ5 นาทีแล้วก็นำไปวางไว้บนตะแกรงเพื่อรอให้เย็นค่ะเพื่อให้คุกกี้เก็บไว้ได้นานแจ็คจะอบ2 รอบค่ะหลังจากพักคุกกี้ไว้ให้เย็นแจ็คก็จะนำเข้าอบด้วยอุณหภูมิเท่าเดิมอีกประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็พักเขาไว้ให้อุ่นๆจนเกือบเย็นแล้วก็เก็บใส่ภาชนะขวดโหลก็จะทำให้เราสามารถเก็บคุกกี้ไว้ได้นานยิ่งขึ้นค่ะคุกกี้สูตรนี้จะมีรสชาติหวานน้อยผิวด้านนอกเขาจะมีความกรุบกรอบจากธัญพืชที่เราโรยส่วนเนื้อคุกกี้เนี่ยจะมีความนุ่มแต่ไม่แฉะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ